สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำมันนะครับเป็นแกลลอนน้ำมันเครื่อง4ลิตรนะครับทีนี้จะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกันอีกดีกว่าทิ้งไปครับล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับมันเป็นแกลลอนน้ำมันครับล้างให้สะอาดแล้วนำกลับมาใช้ได้อีกครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน4ลิตรครับผมเป็นแกลลอนนมเมจินะครับผมเป็นแกลลอน2ลิตรนะครับมีหูหิ้วก็จะนำมาทำเป็นหัวรดน้ำกันครับง่ายๆครับใช้กันในครัวเรือนครับผมไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค์ซื้อครับโอเคครับติดตามชมในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ
ติดตามชมกันนะครับจากแกลอนพลาสติกครับ